เต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club Automotive Inspired Enthusiasts สวัสดีครับเต้นอูดูโอครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องว่าเราได้เจ้าคาเยนคันนี้มาได้ยังไงนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับตอนนี้จะเริ่มจากการที่ผมคุยกับคุณอูก่อนเกี่ยวกับเรื่องรถคันนี้ครับไปก็คือที่รู้อยู่แล้วว่ามี955คาเยนทำออฟโรดแต่งออฟโรดอยู่คันนึงมันก็มีเรื่องเสื่อมเสียก็คือจอหน้าจอที่พังเสียหายไม่ใช่เสื่อมเสียขอโทษมีเรื่องเสียหายคือจอหน้าจอพังเหมือนเดิมกูก็ไปซื้อยูสมาเหมือนเดิมแล้วใส่ได้ไหมนะครับว่ามันใช้ไม่ได้นะครับเสียตังค์ฟรีคือดูดิเนี่ยคือผมบอกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายถูกต้องแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือเละไปเลยแล้วก็ทำไม่ได้พี่แมนก็บอกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้เลยนะใครใช้คาเยน955อยู่หน้าจอเนี่ยมันโปรแกรมได้ครั้งเดียวตอนออกจากโรงงานเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พี่ไปซื้อของยูสมาใส่เนี่ยมันจะไม่ compatible กับรถมันจะไม่คุยกันก็คือสุดท้ายเนี่ยยังไงรู้ไหมไปซื้อยูสมา2 อันก็ใช้ไม่ได้ สุดท้ายพี่แมนบอกว่าถ้าพี่อยากจะให้มันกลับมาสมบูรณ์คือต้องซื้อใหม่พี่ก็เบิกอะไรศูนย์ซะไป AS เบิกเลยโอเคเรากำลังจะไปเอาคาเยนนะครับที่Porsche Center พัฒนาการนะแล้ววันนี้ผมไปแบบไม่ธรรมดาเพราะว่าผมมีเพื่อนมารับมีเพื่อนมารับครับวันนี้โอ้โหโชคดีจริงๆนะครับวันนี้มี Porsche มารับถึงบ้านนะครับคิดตังค์นะโอ้เชียไปเถอะเฮียนี่ขวดนี้ที่มันไปเที่ยวถึงสตุตการ์ดปะเนี่ยใช่โอ้ยไม่ไปเที่ยวไกลถึงแล้วครับปอร์เช่พัฒนาการนี่วันนี้มึงหลอกกูไปทำอะไรนะกูไม่ได้หลอกมึงมากูเห็นมึงเหงาไอ้สัตว์โทรไปมึงรับเลยกูบอกมึงจะมารับกูบอกกูจะไปเอารถเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอด่าแม่งก่อนโทรไปหาทำอะไรอยู่แล้วมันก็ถามกูแล้วกูทำอะไรบอกคุณจะมาเอาคาเยนบอกหรอต้องการมีเพื่อนไปด้วยไหมกูพูดแบบนั้นมึงพูดอย่างนั้นเลยกูบอกกูต้องการถ้ามึงมารับกูต้องการมากโอเควันนี้เราเอาคาเยนมาทำที่พัฒนาการนะครับก็เป็นรถ AS พอดีแล้วก็มันมีปัญหาหน้าจอถ้าใครเคยจำได้นี่ก็เลยพี่ตีอยู่แถวนี้พอดีนี่จอดอยู่นี่เลยอย่างรอแล้วโอเคทำอะไรหลายอย่างนะนี่ตรงขอบตรงนี้เราก็เปลี่ยนอ๋อนี่คืออะไรเก่าเหรอผมไม่เอาไหมอะไรเก่าผมไม่รับได้ไหมเช่ขอบคุณมากเอาไปกำจัดแถวบ้านก็ลำบากพอไม่รู้ว่าไปทำอะไรเพื่อนไหนทำอะไรนะทำจอเหรอทำจอใหม่ลองไปขึ้นด้านนู้นอ่ะกุญแจรถนี่คือเปลี่ยนจอโอ้โหจอใหม่มากอันนี้คือเปลี่ยนจอใหม่เปลี่ยนจอใหม่เปลี่ยนทั้งแผงเลยมันเกียร์เบรกแล้วไงมันยัง200,000 กว่าโลอยู่วะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรโอเคมันเปลี่ยนจอแล้วมันจะนับใหม่หรือไงกูรู้ว่าจะนับศูนย์ใหม่จิ๊บเลยโอเคดูดีแล้วนะใช่ไอ้คันนี้ดูดีนะเนี่ยใช่ภายในยังใหม่อยู่เพราะไปทำที่ออโต้เอเซนโอเคว่าจะไปลองอยู่เหมือนกันนะดีเลยทำเนี้ยใช่ไหมใช่ก็เนี่ยก็มึงดูดิรถแม่งเมื่อก่อนมันเยินมากนะข้างในอ่ะมันก็มีรอยทาโกะแกะแงบตอนเด็กแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อันนี้เปลี่ยนตั้งนานแล้วนี่เปลี่ยนเองใช่นี่ไพโอเนียปกตินี่แหละโอเคนะเข้ารูปพอดีเซ็ตพอมันใหม่แล้วมันดูดีเหมือนกันนะเนี่ยดูดีเพราะว่าตอนแรกมันเละเลยแต่นี่ใหม่นี่แม่งผิดว่ะเดี๋ยวต้องให้พี่แมนเขาไปรีโปรแกรมให้รถกูดีมันแค่120,000เดี๋ยวเขาทำยังไง
โอ้โหคือนี้ทำให้ข้างในรถมันดูใหม่เอี่ยมเลยอ่ะดูดิแสงเสริงชัดคมมากครับแต่นี้ไม่รู้ทำยังไงอ่ะมันคือตอนรถผมมันวิ่ง130,000แต่ว่าตอนที่ผมซื้อไอเนี่ยยูสมามัน280,000แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปปรับหน่อยให้เขาอ่านจาก PVS ของกล่องเครื่องนะครับน่าจะได้อยู่โอเคปะตรงนี้แม่งเยินมากเปลี่ยนใหม่แล้วก็ เป็นล่าง เปลี่ยนแผงจิ้งหรีดเนี่ยใหม่ดูใหม่เพราะว่าอันเก่ามันกรอบ กรอบแล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนใหม่ทั้ง2 อันเพราะว่ามันรูด คืออะไรลูก เหมือนแบบน็อตรูมันรูดแล้วเจ้าของเก่าว่าซ่อมมาใช้วิธีอัดเข้าไปอ่ะแล้วมันก็เลยพอประกอบกลับเข้าไปเลยไม่ได้นี่เขาเลยต้องเปลี่ยนให้ใหม่ คิดเยอะเลยนะ ก่อนที่จำได้ฮะ เหมือนเคยเห็นคราวที่แล้วมันดูแบบแม่งเน่าแล้วมึงต้องใช้รถจนเน่าอะไรเงี้ย กูก็ใช้จนเน่าแหละ ปกติก็จะใช้จนเน่าแล้วก็อันนี้มันหายไปนี่ก็สั่งมาใส่ใหม่ ตัวนี้สวยแล้ว ตรงนี้ก็ใส่ใหม่ตรงนี้ใส่ใหม่หลายชิ้นอยู่ ไอ้รุ่นนี้มัน V6 หรือ V8 ของกู V8 ข้อดีของการเอารถมาซ่อมที่ Porsche Center นะครับ มีกาแฟกินครับ ใครอยากซื้อรถปอร์เช่เนี่ยอย่างน้อยเราได้กาแฟนะครับถ้าใจถึงก็ขอข้าวกินด้วยกันนิด นี่ไข่เย็นใหม่ เรสบอล Respawn อันนี้คือตัวเดียวกับที่คือเอาไปที่ ใช่ เทรนด์เขาก็มาตามสมัยเราหนุ่มๆแล้วมีติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ เลยใช่ไหม อันนี้เป็นสติกเกอร์ของที่สิงคโปร์มันออกแบบมาที่เป็นศิลปินอ่ะที่ตอนนี้มันเอารถ A956 ไปโชว์อยู่ที่สิงคโปร์ไงมันก็เลยมีคอนเทนต์ ก็เลยถึงเนี่ยอย่างนี้ด้วยใช่ไหม อันนี้ก็ด้วยนี่ก็มาจากไอ้ตอนที่ทำเรสบอลเหมือนกัน นี่เป็น อันนี้เราเคยเห็นแล้วป่ะ มันมีหลายคันมีอยู่เขาทำรายนี้อยู่2-3 คันมันมีทีอยู่คันหนึ่งมั้งที่พัทยามันมี GTS รุ่นใหม่ด้วยอ๋อคันนี้ที่กูไปทดสอบนี่นี่อันนี้ GTS ใหม่ไฮบริดโคตรแรง แรงมากเลยใช่ไหม แรงมากเลย เขาบอกว่าแม่งทำหยัดเกียร์ ใช่แรงมาก ก็เกียร์มันเป็นไฮบริดด้วยไง เออ ทำให้เกียร์มันเปลี่ยนเร็วขึ้น แล้วก็ไอ้พวกแบบช่วงล่าง ที่มันเป็น adaptive เร็วขึ้น ไม่แพง 17 ล้าน นิดหน่อย อันนี้เรามาดู ไหนๆก็มาแล้วก็แวะเยี่ยมชมซะหน่อย นี่มีนี่ เดี๋ยวนี้ สีแดงเว้ย อ๋อวันนี้ตรุ๊จีน ใช่วันนี้ตรุษวันนี้ตรุษจีนวันนี้วันวาเลนไทน์ เออใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันวาเลนไทน์นี่ไอ้สีเขียว อยากได้อะ เอาสิ มึงจะรออะไรแล้วเพียวกรีนนะครับอะไรครับเอาอะไรมาให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนจริงนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเล่น ว่าทุเรศทุลังขนาดไหน ๆมึงดูดิ ยังทน ดู ใช้ รู อยู่ได้ยังไงฮะ ดูรูดิเนี่ยอันนี้คือขอไอ้จิ้งหรีดเก่ามันก็ หมดสภาพ หมดสภาพใช่ แต่ปกติไม่ค่อยเปลี่ยนกันหรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ว่าของกูมันน่าจะมีถอดมาซ่อมไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยแล้วมันก็เลยแบบเหมือนมันเละอะ ดีแล้วล่ะ ครับผมขอบคุณครับ ผมก็เชิญเอาไปทิ้งได้นะครับ ไม่ต้องให้ผมเก็บไว้ ซาเล้งได้ไปยังไม่ดีใจอ่ะ นี่นะครับ เวลาเรามาใช้เซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีกาแฟนะครับทำดีเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มีขนมด้วย ใช่ก็สามารถจะนั่งชิวๆแบบนี้ได้ เราก็นั่งดูรถสวยๆไป เดี๋ยวเราก็จะอยู่สักแบบสัก2-3 ชั่วโมงอ่ะจน ไม่ซื้อไม่ว่าเราก็อยู่ไปเรื่อย ถ่ายไว้หน่อยน่ารักเชียว ได้เลย มาถึงมีของขวัญให้ด้วย ได้ค่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่ช็อกโกแลตเหรอ มันใหญ่ยังอ่ะ โอ้โหนี่ที่ปอเช่มีของขวัญให้ผมด้วยอ่ะปอเช่เซ็นเตอร์พัฒนาการ ดูขำๆ
จะดูทำไมขำๆดูแล้วต้องซื้อ ดูขำๆก่อ มี น มาแล้วอะ เป็นลิฟต์ลับนะ เป็นลิฟต์ลับ ลิฟต์ลับ มันพาเราไปเชือดไงไม่รู้นะ ใช่ โดนแน่ไอ้ตี ไม่ใช่กูมึงอย่าเลยกูโดนไปเยอะแล้ววันนี้ที่เก็บไม่มีแล้วเนี่ยเดือดร้อนทำไมซื้อลิฟต์อีก นี่อะไรเนี่ย นี่มันคลังสินค้าเหรอ อันนี้คือรถ approve หมดเลยเหรอฮะโหยมันต่างกันยังไงอะคะ ก็อย่าง approve กับอะไรนะ ถ้าเกิดตัว approve ส่วนใหญ่จะเป็นรถเดโมอะค่ะของทางบริษัท อ๋อ ถ้า approve จะเป็นรถเดโมมีประกัน โอเค ตัววารันตีใช่ค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นรถ approve จะมี warranty โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ นี่ทีเกียร์ธรรมดาใช่ไหมคันนี้ นี่ มีสปีดสเตอร์สีเขียวด้วยนะ GT4 ก็มี นี่ GT4S เหรอ เช็ด ตอนนี้ใครอยากได้รถที่มาดูได้นะเนี่ย GT4 ใช่เต็มเลยอ่ะ สมัยกูซื้อเนี่ยลองยังไม่ได้ลองเลยตายนะอันนี้เนี่ย นี่เกียร์ธรรมดาด้วยนะ ตอนกูซื้อเนี่ยรถยังไม่เคยเห็นเลย อ๋อที่ PDK เหรอ จริง อันนี้เป็น approve เหมือนกันอืมโหอ๋อลูกค้าฝากขายของกี่คันนี้ นี่ 968 เปิดประทุน พอให้พาไปเลี้ยงข้าวก่อนเดี๋ยวไม่ทำงานต่อ ลุกพาพี่กับพี่ตีไปเลี้ยงข้าวเร็ว มัน พี่ตีเลี้ยง เลี้ยงมันก็ได้ วันนี้พี่ตีจะมาซื้อรถอะไรนะ กูไม่ได้มาซื้อ อย่า กูมาเป็น อย่า เพื่อนกูมาเป็นเพื่อนมึง เมื่อกี้บอกว่างพอบอกพาไปเลี้ยงข้าวบอกมันต้องกลับออฟฟิศ นี่ให้เจ้าของฟิล์มมาดูนะครับ ว่าเราใช้ฟิล์มเขาคุ้มขนาดไหน อันนี้จะเห็นไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่ว่านี่ก็คือไม่อันนี้เข้าป่า แล้วต้นไม้มันฟาดอย่างนี้ไง ก็เป็นรอยแต่ว่าอันนี้ไม่ถึงสีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีตอนที่เราลอกแล้วไง พี่เต้นมาก ลอกได้สิก็ฟิล์ม นี่ ฟิล์มดีอ่ะ มึงบอกฟิล์มดีลอกไม่ได้นะ แน่นอน ไม่เดี๋ยวจะให้ดู ลอกได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าลอกแล้วอ่ะ อันนี้คือ จะเหลือรอยอะไร คือเป็นผมว่านะเป็นการติดฟิล์มกันรอยที่ใช้งานคุ้มที่สุด1 คันในประเทศไทย ใช่ อ่ะอันนี้เคยโชว์แล้วว่าอันนี้เป็นรอยมอเตอร์ไซค์ชน อันนี้เดี๋ยวผมมีเปลี่ยน อันนี้ซ่อมเอาไม่เป็นไรกันชนแตกนิดหน่อย วิลอกได้พี่เต้น นี่ เนี่ย อันนี้ลอกโชว์เลยโอเค เพราะว่าคันนี้เนี่ยไอ้นี่คือ protected หมด อันนี้ไม่ถึงสีอยู่แล้วไอ้พวกเป็นรอยพวกนี้เพราะว่านี่คือรอยจากการเข้าป่าล้วนๆเลย นี่เรามีสติกเกอร์ติดอยู่ว่ารถคันนี้มันติดฟิล์มไว้เมื่อตอนนี้นุ๊ก64 65ครบพอดี เลย 65 6 7 4 ปีใช่ไหม 8 เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปลอกฟิล์มออกพร้อมขายไม่ใช่ เนี่ยมีคนมาขอซื้อหลายคนแล้วว่าเขินเลยอ่ะ โอ้โหจ้า นี่ทำช่วงล่างมาด้วยนะลืมอัปเดตว่ามีช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนยางรองหัวโชคนู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็เลยเงียบเลยขับดีมากกรุบกรับสบายไม่มีเสียงเลยโอเคไม่งั้นก่อนหน้านี้เวลากระแทกหนึ่งกรุบตอนนี้ไม่มีละ โดนไปเท่าไหร่นะ
80,000 แล้วก็บวกกับที่ปัดน้ำฝนอะไรต่ออะไรก็เอามาประมาณ100,000 แล้วลดมูลค่าร ถก็มูลค่าล้านหนึ่ง 10% 10%แต่ว่าแบบตอนนั้นมันทนไม่ได้ คือแบบมันขับทุกวันแล้วเราทนไม่ได้แล้ว พอทำเสร็จปุ๊บก็แล้วก็เช็คช่วงล่างอีกครั้งก็ทำใหม่อะไรเสร็จเรียบร้อย ก็อู๋ก็พาคนมาซื้อ ก็ แล้วเขาก็ ผมไปขับรถกับ เดินซื้อ โ o ตัส จริงๆ ขับไทยแลนด์ เออ เขาสยามโ o ตัส เออ เขาก็มีคนหนึ่งเขาก็เดินมาบอก เขา เนี่ยเขาดูช่องเราแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากได้คาเยนมาทำบ้างผมเลยถามว่าเขาอยากซื้อมาทำเอาสนุกตรงนั้นหรือเขาอยากจะใช้เลยเขาบอกอยากจะใช้เลยบอกงั้นมีที่ผมขายอยู่เลยคันหนึ่ง คือจริงๆไม่ได้ขายแล้วนะ คือตอนแรกจะขาย เสร็จแล้วก็พอทำเสร็จแล้วแบบพอทำไปเยอะแล้วอะแบบเฮ้ยกูไม่ขายดีกว่า กูจะใช้ต่อก็จะต้องมีคนมาซื้อพอดี คุณเต๋ามาซื้อ ชื่ ไป ชื่อเต๋าก็มาที่บ้านแล้วก็คุยกันแล้วก็เขาก็คุยง่ายจบง่าย พี่ก็บอกโอเคงั้นก็มีเนื้อคู่ก็ไป นี่นะครับลักกี้ครับไปแล้วครับเจ้าของใหม่ครับ เป็นปอร์เช่คันแรก ของเต๋านะครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับ Enjoy ครับ Enjoy ครับพี่ ครับสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ก็เลยสรุปว่าทำเสร็จแล้วก็ขายได้ แล้วน้องเขาก็แบบโทรมาคุยทุกวันน่ะช่วงแรกๆแบบใช้ทุกวันเลยชอบมากพี่บอกพี่ก็แฮปปี้ที่แบบเอามีคนได้ไปแล้วเอาไปใช้ไม่ต้องเอาไปซ่อมมาก ที่เขาเลิกโทร มั วันนี้เพราะมันพังแล้วอะ ไม่กูไม่รับโทรศัพท์ บอกชิบหายแล้วเหี้ย วันที่ออกจากบ้านไม่เสีย ต่อ ก็ยังคุยกันอยู่ สตอรี่ก็คือพอเสร็จแล้วก็คัน เพราะว่าตอนนี้ก็เลยกลายเป็นไม่มี SUV อู๋ก็เลยส่งมาคันหนึ่งเป็นคาเยนดีเซ พี่ ล ทำไมพี่พูดเหมือนแบบพี่อยู่นิ่งๆที่บ้านไม่ได้ร้อนรนแล้วผมก็เอาอะไรมายัดใส่ตักพี่ตล ไม่ อด คื เว อ ลา ทุกอย่างอ่ะมึงทำให้กูหมดเลย เอาคนมาซื้อรถกู เอารถมาให้กูซื้อ บางทีก็ไปดูรถแล้วก็ซื้อให้กู นี่มึงทำหมดเลยเนี่ยคือ พี่แล้วที่พี่โทรมายิกทุกอาทิตย์เฮ้ย ไม่ โอ้ คือ เมื่อไหร่เราจะไปดูคาเยน คือ ใหม่กัน เราจะยังไงเราจะซื้ออะไรดีส่งรูปมาดูกูเอาดีไหมเจอปุ๊บ Anyway ก็ส่งมาปั๊บ มันเป็นตามนั่นแหละ อาร์ต anyway อาร์ตเจอด้วยไม่ใช่ผม อาร์ตส่งมาเหรอ อาร์ตส่งมา โอเคอ่ะพี่ก็เลยไปดู คาเยนรูฟดีเซล RD 30S Roof พี่แมนก็พาพี่แมนไปดูรถ ใช่ เพราะว่า พาพี่ พี่แม แม น นไปดู เคยซ่อมร ร ถ ถ รุ่นนี้พี่แมน Power Lab ก็พาพี่แมนไปดูรถว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ปรากฏว่าเขาเป็น แค่จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนว่าไปดูแล้วก็ได้คุยกับเจ้าของทางโทรศัพท์เพราะว่าวันนั้นเปิดเขาไม่อยู่แล้วก็โอเคก็คุยเสร็จเขาก็เล่าให้ฟังเขาทำไปเยอะมากเขาชื่อคุณเลิศ อ่า ก็คุยกัน คุณเลิศ ไปเขาก็บอกแล้วก็แนะนำพี่ก็แนะนำตัวผมเต้นนะครับบอกเฮ้ยเขาเป็นแฟนคลับเราเขาดูรายการเราตลอดจนกระทั่งเนี่ยเขาจะไปซื้อ911แล้วกูก็อ้าวเหรอโอเคเยี่ยมเลย แล้วเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาซื้อรถคันนี้ให้ภรรยาเขาก็แบบเหมือนทำให้มันดีสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภรรยาจะไม่ชอบเพราะว่าบอกว่าเก่าเป็นรถที่เก่าแต่ผมก็บอกว่าถ้าเข้ามาในบ้านผมอะคือมันจะเป็นรถที่ใหม่ที่สุดของผม เมียผมน่าจะชอบมากเพราะมันใหม่ ก็หัวเราะกันก็โอเคก็จบดีลกันได้ วันนี้วันดีจะไปรับรถซะหน่อยนะมีเพื่อนมารับอีกแล้ว แล้วรับพี่อะไรบ่อยๆมึงอ่ะแล้ว ไป นี่ครับ ดูรถพี่ตีมารับซะก่อน นี่ โอ้โหเนี่ยรถคลาสสิกหมดเลยร้อนก็ร้อน แอร์เย็นปะเนี่ย เจี๊ยบ เย็นหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเย็น เจี๊ยบสบาย ซึมๆนิดนึง โอเค เปลี่ยนหมวกหน่อยนะ หมวกเมื่อกี้ร้อน ไป โอ้โหยได้นั่ง914พี่ตีเป็นครั้งแรก ความสามารถพิเศษของรถคันนี้เนี่ย เรานั่งกอดกันได้ เพราะอันนี้เขาเรียกว่าโซฟาซีท let's go let's go ซ้ายสิ นะ ออกจากบ้านก็ผิดแล้วเหี้ยขวาก็ได้ ขวาก็ได้ นี่เกียร์1ด็อกเล็กด้วยนะครับ รถคันนี้อายุเท่าเราเนี่ย อันนี้เป็น1970เหรอ ใช่ อ๋อคันนี้มันน่ารักดีว่ะก็โอเคเนี่ยช่วงล่างก็แน่นอยู่นะภายในแบบเรียบร้อยมาก ช่วงล่างอะแพงที่สุดในรถเลย
ไอ้แดชบอร์ดนี่มึงซ่อมหรือมึงเปลี่ยนใหม่เนี่ย แดชบอร์ดไหน แค่ ซ่อมดิ แล้วมันแตกมาก่อนปะ มันก็เย็นๆหน่อยอะตามสภาพมันอะ ของกูมันแตกแล้ว ของกู อะ ไม่แตกของกูมันเป็นหนังเยินเฉยๆของกูไม่ ใหม่ ก็คือตอนที่ซื้อมาก็คือคนที่เขาเป็นเจ้าของเดิมอะเขาเก็บมา 20 ปี โอ้ มันก็ตามสภาพอะแต่ว่าเขาก็เก็บในร่มอะนะมันก็เลยไม่ได้แบบว่า แย่มาก ก็คือมันก็เอามาหุ้มใหม่เย็บใหม่ทำใหม่หุ้มหนังใหม่ตอนรีสโตร์มันไม่ยากก็คือของเขิงอะไรมันก็เกือบจะครบแต่ก็ ฟังรู้คล้ายๆรถกูนะ ทำอยู่หลายปีจนของหาย ไอสัตว์นี่มีประวัติดีเฮียทำรถนานแล้วของหาย เป็นประวัติที่ไม่ค่อยดีนะมึงจะต้องแก้นะเฮีย ของก็หายไปบ้างแต่โอเคก็ไอของที่หายมันก็ควรจะซื้อใหม่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้อะไร เพราะว่ามันก็แบบค่อนข้างเยินคือไอพวกอย่างเงี้ยอันนี้หายมาจากเขาเพราะว่าด้วยความที่เก่าอ่ะพอรถแม่งจะเอียงอยู่เว้ยเวลานั่งขับเนี่ยคนมันก็จะชอบเอามือค้ำตรงเนี้ยฝาแม่งก็จะหักไป แล้วก็คงสุดท้ายกล่องเฮี้ยนี่ก็หายไปสมัยนั้น eBay มันจะซื้อง่าย คือมันยังแบบมีสัก มันมีของอ่ะมันมีของ ปีที่แล้วอ่ะมันมีของก็ได้มาถูกใช่ไหมแล้วก็รถคันนี้มันเคยถูกชนที่ประตูมั้งตอนที่ซ่อมมาเสร็จก็ประตูมันไม่สวยคือซ่อมไงคือประตูมันค่อนข้างยับมาแล้วอ่ะก็สุดท้ายก็เลยสมัยนั้นถูกซื้อประตูแม่งมาเลย2 บาน ประตู เสือกมีคนขายพอดีทำมาเสร็จแล้วแต่ไม่มีรถใส่เลย มีแต่ประตู รถคนแหลกไปแล้วแม่งขายแต่ประตู2 ข้างใต้ท้องอะไรเงี้ยมันก็ผุไปหมดเลยแต่ด้วยความที่รถในอเมริกาแม่งเยอะมากแม่งก็เลยมีอะไรทุกชิ้นเลยนะตัวซับในซับข้างซับอะไรแม่งผุหมดเลย ไอ้914นี่อเมริกาแม่งเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเว้ย ใช่ ชอบก็ซื้อมาทั้งหมดเลยทั้งพื้นหมดเลยทั้งแพรล่าง แล้วก็ทำใหม่หมดทั้งคันเลยนะแม่งผูกหมดเลยอ่ะทั้งคันเลยข้างล่างแต่ก็โชคดีก็พอมีอะไรใหม่มาแม่งก็ทำให้แบบรถแม่งสตริปขึ้นพอแบบเหล็กอะไรมันใหม่หมดมันก็แล้วก็เชื่อมให้มันแบบแข็งแรงขึ้นอ่ะงั้นรถมันก็เลยขับค่อนข้างดีแต่ที่แพงสุดจำได้เลยตอนนั้นอ่ะกูเชื่อมึงไงช่วงล่างอ่ะแพงสุดเลย อ๋อใช่ดิไอ้เหี้ยรถทำแล้วช่วงล่างไม่ดีก็ไม่ได้ขับอ่ะ ตอนนั้นก็เลยไปซื้อไอ้ Elephant จำได้เลยโดนไป180,000 ใช่มันก็นิ่งดีนะเนี่ย ใช่ก็คือ ไม่เพราะว่าคันนี้พี่ตีเขาขับไปมาเลเซียมาแล้ว คือช่วงล่างค่อนข้างดีเลย ก็เป็นคอยโอเวอร์สปริงไปหมดเลย อ๋อนี่เป็นคอยเลยเหรอ ใช่เพราะรถมันรู้สึกแบบไม่ได้เก่ามากนะ แต่ก็แข็งกระเทือนนะก็กระเทือนแต่ว่าก็ขับได้อะมันไม่ได้ก็คือถามว่ามันก็คือช่วงล่างดีมันยังไงรถมันก็ขับสนุกอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนเบรกคือเวลารถเก่านะ2 อย่างที่ต้องทำรถไม่แรงไม่เป็นไรหรอกแต่เบรกดีช่วงล่างดีอะยังไงก็ดีนะมันก็จะแบบใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญคือแอร์ต้องเย็นคือแอร์ต้องเย็นก็ทำมาปั้มกับมันอยู่พักหนึ่งอ่ะก็สุดท้ายก็ได้แอร์เย็นมาก็เลยแบบชีวิตดีมีความสุขใช้ได้ดูว่ารู้สึกมันสมบูรณ์ดีนะเครื่องก็ดีอ่ะแต่ว่าตอนนั้นตอนทำมัน10 กว่าปีที่แล้วมันยังซิ่งอยู่ก็ทำท่อซะเสียงดังเลยทุกวันนี้หนูหูชิบหาย ไอ้เหี้ยนี่กูยังมีวิดีโอที่กูถ่ายคันนี้ตั้งแต่ทำสมัย GT Porsche อยู่เลยนะก็เป็นคันนี้นะกูก็มานั่งย้อนดูบอกโอ้โหเหี้ยมึงมีคันนี้เกือบ10 ปีแล้วเหมือนกันนะ10 กว่าปีแล้วคือตอนที่ถ่ายตอนนั้นยังไม่ได้รีโซนะใช่เพิ่งได้มาตอนนั้นเพิ่งได้มามันก็ขับงองแงกหน่อยแต่ก็พอไปไหว
จำได้ไปถ่ายอยู่ในทุ่งนา ใช่ แม่งไปถึงก็ Amazing แล้วโคตรกลัวเลย ไปรู้สึกไกลเหลือเกินนี่ แต่วันนี้โอเคแล้วทำมาข้างหลังศูนย์เนี่ยจำได้ทำมาวันแรกเอาไปตั้งศูนย์ขับรถไปรถติดอยู่ประมาณชั่วโมง โอ้โหเหี้ยเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้ว ตื่นเต้นสัตว์เลยแม่งจะตายไหมเนี่ย ใช่เวลารถกูขับรถเก่าแล้วรถติดนี่กูแบบมือเปียกตลอดอะ อ๋อ นี่รับรถวันปีใหม่พอดีเลยนี่หว่า แน่นอนเลิกงามยามดี โอ้โหมุมนี้มุมมาโศกครับนี่ครับพี่ตีแล้วเรามารับรถคันนี้ ดีนะเนี่ย ใช่ เดี๋ยว มันคือ ปี๊บเขาบอกว่าถ่ายรูปให้กูมาดูด้วยนะ ใครบอก ไอ้ปี๊บ อ๋อ จะดูทำไมก็รุ่นเดียวกับมึง คนละรุ่นนี่ใหม่กว่า อันนี้เป็น 958 955.2 อ๋อ แต่อันนี้คือ อันนี้เป็นลูฟ RD 30S ลูฟดีเซลเทอร์โบดูดีนะดูดี โอ้โหดูดีมาก แล้วก็แต่ว่าจริงๆมันต้องมากับล้อลูฟขอบ 22 แต่ว่าเขาบอกว่ามันกระเทือนมากเขาขับไม่ไหว ก็เลยเปลี่ยนเป็น 21 ซึ่งกูก็เข้าใจได้ ใช่ อันนี้ก็จะมาแทนเอลากี้นะครับที่ไปแล้วนะวันนั้นพาพี่แมนมาดูแบบโอเคเลยเรียบร้อยดี เบรกใหญ่ คนใหม่แล้วเขียนเป็นเบรกเต้น เบรกแม่งหัวทิ่มเลยอะเบรกดีมากใช่ ขายยากขึ้นไปอีก นี่นะครับเบรกรูฟด้วยโอเคครับก็นี่เจ้าของรถครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็รับมอบให้นะครับคาเยนให้กับพี่ ครับ ครับ ได้เพื่อน ฟัง ได้เพื่อนใหม่ด้วย เออ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เลนไรฟ์ ครับ แน่นอนครับ เอาไปดูแลต่อครับพี่ ได้ครับขอบคุณมากครับ ครับผม ครับผม รถเก่าที่สุดในบ้านเขากับรถใหม่ที่สุดในบ้าน ใช่ครับ ณ ใช่ เรียกเลยเก่าเขาใหม่เรา ตามฟอร์ม ครับ โอเคครับขอบ ได้ คุณ เลย มาก ครั นะ บขอบคุณ ค ครั รับบ วันนี้คุยกันสนุกเลยนี่มาตั้งแต่11 โมงนี่จะบ่ายโมงแล้วไปดีกว่าเกรงใจ เราฟิลแล้วเราที่ภรรยาเริ่มตื่นกันแล้วกลับไปทำหน้าที่ ภรรยาได้ไลน์มาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ผมก็ได้รถคันนี้มาแล้วก็เป็นคาเยนที่มาแทนคันเก่าก็ ซ่อมอะไรยัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขา ครับ ทำมาดีจริง ยังไม่มีอะไรเลย มีแบบเสียงแอร์แบบน่าจะต้องเปลี่ยนอะไรนะพัดลมแอร์เร็วๆนี้แต่ว่าโอเคตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ก็ยัง อาจจะมีใบไม้ ใช้ ไปติด ไม่น่าจะใช่แหละ อ๋อ น่าจะ เหรอ จะพัดลมไม่น่าจะไปแล้ว เหรอเหรอ มันจะมี เหรอ เสียงแบบเริ่มแบบวิแบบเบาๆอ่ะก็โอเคไม่เป็นไรนี่ก็เป็นจะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ก็ได้เพราะว่าคงไม่ทิ้งไว้เดิมๆแหละเรามาดูเจ้า Roof RD 30S เนี่ยมันแตกต่างกับCayenne 958 ดีเซลธรรมดายังไงก็คือ1ชุดแต่ง Roof แน่ๆเรามีถุงลมปั๊ม Roof นะครับเบรก Roof แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะน่าจะมี ECU Piggyback พ่วงมานะเพราะว่าวันที่เราไปดูรถพี่แมนลองเสียบเข้าไปเนี่ยแล้วคอมพิวเตอร์มันบอกว่าเหมือนมันยังอ่านหากล่องไม่ได้ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าคุยกับพี่แมนว่ามันคงเป็นกล่อง Roof หรืออาจจะเป็นกล่องที่ Roof ทำพ่วงขึ้นมาซึ่งตรงนี้สิ่งที่มันจะทำให้เกิดขึ้นก็คือแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเป็น Roof Spec นะครับ RD 30S นี่ก็คือ310ม้าเพราะนี่เป็นดีเซลนะ310ม้าเพิ่มมาจาก245ม้าก็เยอะเหมือนกันนะสำคัญที่สุดที่เน้นๆเลยคือทอร์กนะครับทอร์กคันนี้อยู่ที่635 นิวตันเมตรจากเดิมเครื่องเดิมเนี่ยอยู่ที่550ก็ทอร์กก็เพิ่มไปเกือบ100นะครับความเร็วก็ 7.6 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นรถที่ผมว่าขับได้สบายดีแล้วก็ตอนนี้ดีเซลมันอาจจะแพงหน่อยตอนซื้อมามันยังไม่แพงเท่านี้แต่ว่าก็ยังได้ความประหยัดอยู่ดีจริงๆก็ต้องขอบคุณคุณเจ้าของก็เติมมาให้ 13-14 ถังผมก็ใช้มา2 อาทิตย์แล้วเนี่ยก็ยังเพิ่งลงไปครึ่งถังเองนะครับก็คงได้ตรงนั้นแล้วก็ได้ความตอนอัตราการเร่งเพราะท็อปมันสูงเนี่ยมันก็ช่วยดึงมากก็ดีครับตอนนี้ก็ทุกอย่างยังเดิมๆอย่างที่มาอยู่เพียงแต่ว่าล้อเนี่ยถ้าตามสเปคเนี่ยจะเป็นล้อรูฟขอบ 22 แต่ว่า
มันน่าจะแข็งมากแล้วก็เขาก็เลยไปเปลี่ยนเป็นขอบ 21 ไปก่อน ซึ่งตอนนี้ล้อขอบ 22 ก็มากับรถได้แหละผมยังไม่ได้ไปเอาแต่ว่าผมคิดว่าผมมีแพลนที่จะทำอย่างอื่นกับรถคันนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะแต่งยังไงแต่ตอนนี้ของแต่งชิ้นแรกมาแล้วนะครับนี่ก็ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนของแต่งฟรีนะครับเป็นของแต่งชิ้นแรกของรถนะครับโดยอภินันทนาการจากคนนี้นะครับเลี้ยงข้าวกูไป2 ปีเอาเงินไปเถอะไอ้เหี้ยเริ่มต้นจากมื้อเที่ยงนี้ก่อนเลยโอเคครับเนื้อย่างข้าวมันไก่ก็พอแล้วมั้งโอเคนี้ล้อเนี่ยเป็นล้อลาย Turbo GT นะครับที่พี่ตีเขาคัสตัมขึ้นมาเป็น20 นิ้วตอนนั้นเขาใส่ Cayenne E3 เขาแต่ตอนนี้เขากำลังขายรถผมก็เลยขโมยมาใส่นะครับมันก็จะเต็มหน่อยนะเพราะว่าอันนี้ยางสเปคของตัวCayenne ล่าสุดนะฮะมันก็จะหนาๆนิดนึงแต่ผมชอบนะผมว่าลุคมันดูบึกบึนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกับมันต่ออีกนะไม่ใช่ทิ้งไว้แบบนี้ถามว่าพี่ไปเปลี่ยนล้อให้เล็กลงทำไมก็คือผมอ่ะชอบชอบล้อชอบยางหนาๆ2ก็คือชอบความสบายCayenneอยากให้คุณขับแล้วสบายโอเคครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่า roof crossbar เป็น roof crossbar ที่เพราะว่าข้อดีของรถคันนี้คือมันมี roof rail เป็นแบบเป็นแบบนี้มาปกติรุ่นใหม่ๆมันจะติดกับหลังคาเลยมันต้องใช้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบสำหรับ roof rail ที่ยกขึ้นมาซึ่งปกติไม่ค่อยเห็นอันนี้จะเป็นออปชันจากโรงงานแต่ว่าคันนี้มีมาผมก็เลยค่อนข้างที่จะชอบด้วยนี่มันก็คือจะเป็นเอามาไว้อย่างนี้เพื่อเราจะได้ไปใส่รูปใส่อย่างอื่นได้กล่องหรือว่าใส่กล่องหรือว่าใส่เต็นท์หลังคาอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งไปเรื่อยๆทำไงวะพี่โชคมันจะต้องขยับได้คือผมชอบอยากได้ให้มันดูแบบเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรอะฟลัชหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นบางทีมันจะชอบมีแบบเป็นคานยื่นออกมาแต่ข้อดีของแบบนั้นอะคือมันสูงเวลาเปิดพาโนรามิกซันรูฟมันอาจจะไม่ติดแต่ว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ลองดูมันก็เฉียวๆอะทางที่ดีที่สุดคือถ้ามีครอสบาร์ก็คือไม่เปิดซันรูฟนะครับเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่กล่องไปก็เปิดซันรูฟไปก็ไม่มีประโยชน์ก็คิดว่าน่าจะโอเคแหละเมื่อกี้ลองดูก็เหมือนจะเปิดได้นะถ้าเปิดแบบนี้ไม่ติดแต่ว่าถ้าสไลด์ไปทั้งอันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเพราะมันขึ้นมาสูงเหมือนกันแต่ว่าท้ายที่สุดคือไม่เปิดแค่นั้นเองจบก็เดี๋ยวค่อยหาอะไรใส่อาจจะติดกล่องมีกล่องอยู่ทำอะไรบ้าๆบอๆไปเรื่อยเปื่อยจบครับก็สำหรับ EP แรกของเจ้า Cayenne 958 IS30S โหชื่อยาวนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงฝากติดตามครับเพราะว่ามีแพลนจะทำอะไรต่ออีกตอนนี้เราก็แค่เล่นๆไปก่อนเปลี่ยนล้อใส่ crossbar ไปแล้วเจอกันครับสวัสดีครับเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.